พี่น้องน้ำจิ้มตำเองสูตรโบราณของเราราดลงไปเลยจ้าน้ำลายแตกที่ละเนี่ยหอยสดๆกินย่ำได้กระแซบหอยเป็นหอยพี่น้องเอ้ยขอมักเดือดจังสิละจ้าดูหอยแครงในตำนานเนี่ยเนี่ยพี่น้องหอยกรอบแห้งสดหวานลวกแบบมีเดียมแบร์อยากเห็นกินตัวนี้มันบ่ล่ะโอ้โหดูพี่น้องน้ำจิ้มตำเองสูตรโบราณของเราราดลงไปเลยจ้าน้ำลายแตกที่ละเป็นหอยแครงที่กรอบมากดูแซ่บมันต้องลวกประมาณนี้แซ่บลวกห่อนๆแล้วก็แช่น้ำแข็งกรอบแบบกรอบเลยบางร้านลวกจนหดเบิดหอยแครงต้องกินแบบมีเดียมแบร์นะฮะนี่จะอร่อยเอ็นิกว้าวฉันแกะไว้แล้วดูเดี๋ยวโพโลเพเล่เลยว้าวจับเนี่ย
ปาดหอยอิงมากรอบคักกรอบแน่กระดกกระเดือเถอะพี่น้องเบิ้งดูดิ อันนี้แค่นี้คือมันอร่อยมากอุดมสุขตอนแรกว่าสิบ่กินอ่ะบ่ไหวมันนี่หอยงามนานๆทีจะมีหอยงามซ้ำนี่ล่ะเธอซ้ำนี่ล่ะ